พิพิธภัณฑ์นี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่โหดอันนึงเลยนะครับน่าสงสารมากคือเป็นเด็กทารกที่ถูกกรีดท้องและเอาตะขาบใส่นั่งรถอยู่บนรถพิกอัพถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นยี่ห้อโตโยต้านี่แหละแล้วก็แบบให้คนจีนวิ่งแล้วฟันหัวแล้วก็เอาดาบซามูไรจิ้มแล้วก็โยนขึ้นมาจิ้มอย่างเงี้ยเขาเขียนไดอารี่ไว้ว่าวันที่1พ่อฉันตายวันที่8ยายฉันตายวันที่10พี่ชายฉันตายวันที่11อะไรเงี้ยแล้วก็วันสุดท้ายเหลือฉันคนเดียวในบ้านสวัสดีครับพบกับตูนช่อง Hardcore Backpacker นะครับวันนี้ตูนจะมาพูดถึงพิพิธภัณฑ์5พิพิธภัณฑ์ที่โหดร้ายของโลกซึ่งทั้งหมดตูนเคยไปมาเองหมดแล้วนะครับดังนั้นก็นี่ที่พูดคือเป็นประสบการณ์ก่อนอื่นเลยนะครับตูนอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเดินทางกันมาคลิปที่100 กว่าแล้วอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะให้เป็นกำลังใจให้เราเนาะเราทำคลิปออกมาได้เยอะๆนะครับพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยที่ตูนเลือกมาเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตูนไปมาเองแล้วปกติแล้วตูนนะครับเป็นคนที่สนใจในประวัติศาสตร์เวลาไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะแสวงหามิวเซียมหาเรื่องราวนะครับไปเที่ยวเราจะได้ไปเที่ยวแล้วได้ความรู้ไปด้วยไม่ได้เพียงแค่สนุกไปวันๆหรือว่าไปแล้วแบบให้มันไม่ได้อะไรนะเวลาเราอ่านเยอะเราสืบเราเห็นอะไรมาแบบรู้เรื่องเยอะเราก็อยากจะไปสถานที่จริงเนาะพอมีโอกาสได้ไปสถานที่จริงแล้วมันก็จะแบบทำให้เราอินขึ้นนะครับพิพิธภัณฑ์แรกนะฮะเป็นพิพิธภัณฑ์ชื่อว่าอันนี้ใกล้สุดเลยทุกคนสามารถไปเที่ยวเองได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้มากแล้วค่าใช้จ่ายไม่แพงนะครับพิพิธภัณฑ์ที่1นะครับคือพิพิธภัณฑ์โตนสเลงจีโนไซส์มิวเซียมนะครับมันคือพิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรในยุคของเขมรแดงนั่นเองนะครับซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้อยู่ในพนมเปญแล้วก็ใกล้ๆกันก็จะมี Killing Field ตูนไปมานานแล้วมีพี่คนหนึ่งเขามาเล่าฟังตูน G21 ได้ไปว่าG21 อะไรวะอ๋อมันคือโรงเรียนก็คือที่นี่แหละมันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบว่าเอาไว้ทรมานคนเขมรเพราะตอนนั้นที่เขมรมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรอยู่นะครับพิพิธภัณฑ์นี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่โหดอันนึงเลยนะครับซึ่งเราจะเห็นกะโหลกมนุษย์จำนวนเยอะๆนะจำกระโหลกแล้วก็มีการบรรยายภาพแบบน่าสงสารมากคือเป็นเด็กทารกที่ถูกกรีดท้องและเอาตะขาบใส่มีการทรมานคนค่อนข้างแบบเยอะมากโหดร้ายคนที่ใส่แว่นหรือคนที่เป็นปัญญาชนตายก่อนโดนเอาไปลากไปฆ่าก่อนนะครับซึ่งตอนนั้นถ้าเข้าใจไม่ผิดเนาะมันคือการที่แบบว่ายุคนั้นจะต้องกำจัดปัญญาชนทิ้งไปอะไรที่มันไม่เท่าเทียมกันต้องเอาออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วในเหตุการณ์นี้มีคนเขมรตายไปมากกว่า2 ล้านถึง4 ล้านนี่แหละประมาณนี้เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่อยู่ใกล้เมืองไทยมากที่สุดละกันดังนั้นพิพิธภัณฑ์เนี้ยถ้าใครต้องการจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านก็ไปได้ราคาตุนจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ราคาที่เท่าไหร่ซึ่งมันไม่ได้แพงมากขนาดนั้นนะฮะนอกจากที่จะไปวัดนครธมแล้วที่เนี่ยตุนก็เลยคอมเมนต์ให้ไปสำหรับคนที่แบบต้องการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ถ้าจะบอกว่าสวยยังไงคงไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นที่ที่มีสตอรี่นะฮะสำหรับที่2นะครับที่เนี้ยโหดเหมือนกันที่นี่เรียกว่านานกิงมาสครีมิวเซียมนะฮะคือพิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นานกิงหลายๆคนคงได้ยินเรื่องของที่นี่มาเยอะมากแล้วมันคือการที่ญี่ปุ่นนั้นได้รุกรานจีนน่าจะเป็นสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่2นะครับแล้วรุกรานเข้ามาทางเซี่ยงไฮ้แล้วก็ไปนานกิงเป็นเมืองหลวงตอนนั้นนะยุคนั้นแล้วนานกิงถูกทิ้งโดยไปหาอ่านเอาเองแล้วกันว่าทำไมถึงถูกทิ้งแล้วกันแล้วประชาชนอยู่ในนั้นโดยที่แบบไม่รู้เรื่องไม่รู้อีโหน่เนี่ยแล้วญี่ปุ่นก็คือบุกเข้ามาในพิพิธภัณฑ์เนี้ยทุกคนจะเห็นเยอะแยะไปหมดเลยก็คือเลขทั้งหมด300,000นางจะมีเลข300,000เต็มหมดเลยซึ่งนั่นหมายถึงจำนวนศพนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตที่เขามีการเรคคอร์ดแต่ในความเป็นจริงแล้วมีมากกว่านั้นแล้วมีความเสียหายที่มากกว่านั้นตอนนั้นนานกิงเป็นเมืองหลวงถูกบุกย่อยยับมากญี่ปุ่นทำลายยิ่งไปกว่านั้นยิ่งกว่าทำลายคือการข่มขืนที่เนี่ยมีเหตุการณ์ข่มขืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นี่ซึ่งญี่ปุ่นได้ข่มขืนผู้หญิงจีนไปเป็นหมื่นเป็นแสนคนยิ่งไปกว่านั้นคือบางอย่างมันเป็นสิ่งที่มนุษย์เขาไม่ทำกันแต่ทหารญี่ปุ่นได้ทำกับคนจีนนั่นก็คือการบังคับให้พ่อข่มขืนลูกสาวบังคับให้ลูกชายข่มขืนแม่บังคับให้พ่อต้องตะโกนเรียกลูกสาวออกมาแล้วก็ปาดคอทิ้งหลอกคนจีนไปเยอะๆแล้วก็สังหารหมู่มีการเล่นกีฬาล่าหัวมนุษย์ซึ่งในกีฬาเนี้ยใบเซอร์ติฟิเคตมีโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์ซึ่งแบบโหดมากคือแบบทหารญี่ปุ่นคู่นั้นล่าได้เป็น10,000 หัวคือวิธีการก็คือนั่งรถอยู่บนรถพิกอัพถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นยี่ห้อโตโยต้านี่แหละแล้วก็แบบให้คนจีนวิ่งแล้วฟันหัวแล้วก็เอาดาบซามูไรจิ้มแล้วก็โยนขึ้นมาจิ้มอย่างเงี้ยภาพจริงๆวิดีโอจริงๆน่าจะมีอยู่แหละแต่มันมีหนังลองไปหาดูนะครับน่าจะเป็นเรื่องชื่อว่าจับคนมาทำเชื้อโรคอะไรเป็นอย่างเงี้ยลองไปหาดูมันมีหนังเยอะมากที่พูดถึงสงครามนานกิงมันมีเยอะมาก
ลองไปหาดูได้แล้วที่แบบเราว่ามันหดหู่อย่างนึงคือดาบซามูไรเล่มนั้นยังถูกโชว์ไว้ในพิพิธภัณฑ์แล้วก็เปื้อนเลือดด้วยนะมีเลือดแบบติดอยู่แล้วที่สำคัญนะคะภาพของทหารญี่ปุ่นคู่นั้นก็เป็นภาพไวนิลแต่ว่าตรงคอถูกปาดเบาๆแบบเหมือนกรีดเล็กๆเหมือนแบบแค้นมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีอย่างอื่นจัดแสดงโชว์อีกแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบบทสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนสามารถไปดูเองได้ที่สำคัญที่เนี่ยเข้าฟรีต่างชาติเข้าฟรีญี่ปุ่นอีกเรื่องหนึ่งการตรวจร่างกายก็คนต่างชาติอย่างคนไทยเข้าไปก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ญี่ปุ่นก็อีกแบบหนึ่งคิดเอาเองแล้วกันว่าเป็นแบบไหนนะฮะที่เนี่ยตุ้นแนะนำเลยสายประวัติศาสตร์ต้องไปที่นี่พิพิธภัณฑ์ที่3อันนี้ก็โหดไม่แพ้กันตูนเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้ต้องเคยได้ยินเรื่องนี้คือค่ายอัลชวิทที่ประเทศโปแลนด์นะครับอยู่เมืองชื่อว่าออสเชมออสวิมเชียออสหนึ่งมันออกเสียงยากออสวิมเชียนั่นแหละมันอยู่ที่ใกล้ๆกับเมืองที่ชื่อว่าคาโตวิเช่แต่ว่าต้องนั่งรถไฟไปอีกนิดนึงนะครับตุนเคยทำคลิปนี้ไว้นะฮะสามารถไปดูได้ข้างบนนี้มีทั้งหมด2 EP นะครับค่ายเนี้ยมันเป็นค่ายกักกันชาวยิวที่น่าจะใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปแล้วมีการฆ่ามนุษย์ไปมากกว่า1,700,000 คนประมาณเป็นล้านแน่นอนที่เนี่ยไม่ใช่ที่สวยแน่นอนมันเป็นแบบมันมี2จุดมันมีแบบจุด1กับ2จุดที่1ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์แบบว่ามีพาวิเลียนเยอะๆมีแบบอาคารเยอะๆแต่ละที่ก็จะบอกไว้ว่าตรงนี้เป็นชาวยิวที่มาจากยูเครนชาวยิวที่มาจากตุรกีชาวยิวที่มาจากโปแลนด์มาจากรัสเซียมาจากอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทุกคนก็สามารถเดินเข้าไปดูได้เขาจะมีของจัดแสดงไว้เยอะมากยกตัวอย่างเช่นเส้นผมที่เขาโกนนาซีโกนผมคนยิวมากองไว้มีแว่นตาอย่างเงี้ยมีขาเทียมหรือว่ามีไม้เท้าอย่างเงี้ยเขาจะมีจัดแสดงเสื้อผ้าของเด็กอะไรอย่างแบบนี้ครับแล้วก็พวกแบบของข้าวของเครื่องใช้แล้วก็การทำประวัติของพวกนาซีที่ทำประวัติถ่ายรูปแล้วก็ชื่ออะไรวันเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยจะมีจัดแสดงอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็มีพูดถึงสงครามที่แบบว่าแผนที่ที่แบบว่าขนชาวยิวมาขนอะไรยังไงเขาจะมีจัดแสดงไว้แต่เข้าไปแล้วมันจะรู้สึกแบบหดหู่มากเพราะว่าที่เนี่ยมีคนตายเป็นล้านอีกที่หนึ่งก็คือเป็นที่2ก็คือแบบมันอยู่ไม่ไกลกันเราสามารถนั่งรถบัสข้ามหากันได้อันนี้จะเป็นสถานีรถไฟที่มีการขนชาวยิวมาเข้าโบกี้รถไฟโบกี้อื่นไม่ได้ต้องพูดว่าตู้รถไฟมาที่นี่นะครับแล้วก็ลำเลียงคนไปอะไรอย่างเงี้ยลำเลียงคนเข้าไปที่เนี่ยขนมาเป็นล้านแล้วมันความน่าเศร้าของมันก็คือมันจะมีภาพบอกว่ามาถึงปุ๊บรู้ป่ะคนแบบไหนที่ถูกส่งไปตายก่อนเลยถูกไปลมแก๊สนั่นก็คือเด็กคนแก่ที่ทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเขาจะมีจัดแสดงแบบว่าห้องลมแก๊สเขาห้ามจุดไฟในห้องแต่ตูนคิดว่ามันไม่ได้มีกลิ่นอะไรหนักขนาดนั้นมันเป็นกลิ่นของกลิ่นอับมากกว่าไม่ใช่เป็นกลิ่นของแก๊สที่เขาบอกว่าอุ้ยแก๊สยังไม่ได้สลายหายไปมันไม่ใช่ขนาดนั้นทุกคนสามารถไปดูได้นะครับแล้วก็มีจุดที่กระดูกของชาวยิวถูกบดเพราะว่าตอนที่นาซีกำลังฆ่านะกำลังใกล้จะแพ้แล้วทหารโซเวียตบุกเข้ามาได้ดังนั้นพวกนาซีก็ต้องรีบทำลายหลักฐานด้วยการเอามาเผาบ้างเอากระดูกที่เป็นภูเขาเอามาบดแล้วฝังแต่ก็ยังไม่ทันอะไรก็ทำอะไรไม่ทันหรอกทุกคนสามารถไปเที่ยวดูได้นะครับที่นี่เสียเงินเข้าไหมวะน่าจะฟรีนะถ้าคุณจอยเห็นน่าจะฟรีแหละเสียเงินแต่ไม่แพงมากทุกคนสามารถไปเที่ยวได้อยู่ที่คาโตวิเช่นะฮะแล้วก็นั่งรถไฟไปหน่อยนึงไปเมืองใกล้ๆเล็กๆนะครับพิพิธภัณฑ์ที่4นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อาร์เมเนียมันเป็นแบบว่า Memorial Complex ครับตุนออกเสียงภาษาอาร์เมเนียไม่ออกมันออกเสียงครับอะไรเงี้ยสักอย่างนึงArmenian Genocide Memorial Complex เยเรวานอยู่ที่เมืองเยเรวานนะฮะเดี๋ยวตุนขึ้นชื่อไปให้แล้วไปค้นกันเราเองนะครับเพราะมันออกเสียงไม่ถูกเลยมันอะไรเนี่ยทิกเซอร์นาคาเบกอะไรปวดหัวนั่นแหละครับสำหรับที่นี่นะครับมันตุนหลงไปแล้วกันตุนไปประเทศอาร์เมเนียแล้วก็คนดูมันมีค่าล้างเผ่าพันธุ์อาร์เมเนียด้วยเหรอไปดูดีกว่าก็เลยมาแท็กซี่ไปดูที่เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าสมัยนั้นเป็นตุรกีเป็นชาวเติร์กนะฮะที่มีการแบบก็ลุกลานกันไปลุกลานกันมาแต่ตุนไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากนะเขาก็ลุกลานกันไปลุกลานกันมาเนาะแล้วก็มีการแบบฆ่าคนชาวอาร์เมเนียไปแล้วข้างหน้าเขาจะมีพูดถึงว่าแบบชาวตุรกีมันร้ายอย่างนั้นชาวตุรกีมันไม่ดีอย่างนี้ชาวตุรกีพวกเติร์กอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเติร์กมันอันเนี้ยไม่ได้ว่าแค่ตุรกีนะว่าอาเซอร์ไบจานด้วยที่เป็นชาวเติร์กเหมือนกันนะนึกออกปะอาเซอร์ไบจานนึกใกล้ๆกันมันก็เลยเป็นส่งผลต่อปัจจุบันก็คือชาวอาร์เมเนียประเทศอาร์เมเนียก็ไม่ค่อยถูกกับตุรกีกับอาเซอร์ไบจานโดยเฉพาะอาเซอร์ไบจานนี่ไม่ถูกเลยคือแบบเป็นศัตรูกันเลยแบบไม่ได้เลยคือแบบอาเซอร์ไบจานคือแบบว่าถ้าใครมีตาทับอาร์เมเนียห้ามเหยียบประเทศกูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตุนมากลับมาพูดในพิพิธภัณฑ์เขาก็จะมีจัดแสดงภาพแบบว่าของเด็กชาวอาร์เมเนียที่ต่อคิวรับอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับมีภาพของชาวอาร์เมเนียที่ถูกทรมานถูกตามล่าแล้วก็ถูกแบบไล่ล่าไปอยู่ในทะเลทรายที่ซีเรียอะไรแบบนี้แล้วก็แบบกระดูกอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีจัดแสดงกับพวกนี้ที่พักของชาวอาร์เมเนียในยุคนั้น
ถูกตุรกีลุกลานอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถไปดูได้มันพิพิธภัณฑ์ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่เสียเงินมีประมาณ2ชั้นเราเดินวนๆก็หมดแล้วเราสามารถไปยืนอ่านได้แต่ตูนก็ไปมานานมากแล้วสมัยไปทรานส์ไซบีเรียนะครับถัดไปนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่5อันนี้ตูนอินมากเพราะว่าช่วงที่ไปมีพี่จูเนียร์ซึ่งแบบเขาเรียนอยู่ที่รัสเซียเขาก็จะแบบว่าบรรยายที่แบบอลังการมากมันชื่อพิพิธภัณฑ์ชื่อว่าลัมยาเซฟแมนชั่นมิวเซียมออฟเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กฮิสทรีเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะฮะซึ่งพิพิธภัณฑ์แบบนี้มีอยู่เยอะมากในประเทศรัสเซียโดยเฉพาะในที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กหรือว่าที่มอสโกโดยเฉพาะเซนต์ปีเตอร์เนี่ยเยอะมากมันคือพิพิธภัณฑ์ที่พูดถึงการปิดล้อมเลนินกราดหรือเหตุการณ์เขาเรียกว่าเลนินกราดบล็อกเคดคือการปิดล้อมโดยฮิตเลอร์โดยนาซีก็คือแบบนาซีเยอรมันอะตอนนั้นเมืองหลวงมันไม่ใช่เลนินกราดเนาะเมืองหลวงอยู่มอสโกแต่ว่าเลนินกราดเป็นเมืองหลวงเก่าเป็นเมืองใหญ่ฮิตเลอร์ต้องการยึดรัสเซียคือยึดโซเวียตนั่นเองบุกโซเวียตก็เลยไปล้อมเมืองโดยการปิดไม่ให้ชาวเมืองได้ออกมาข้างนอกล็อกไว้ในขังไว้เลยแล้วขังชาวรัสเซียไว้ในเมืองนานถึง2 ปีแล้วคนตายไปประมาณ 1.7 ล้านคนแล้วเจอฤดูหนาว4 ครั้งฤดูหนาวแบบรัสเซียมันไม่ไหวแล้วนะครับเขาก็จะจัดแสดงถึงแบบชาวรัสเซียที่ต้องทนทุกข์ทรมานยังไงกินข้าวกับอะไรเขากินอะไรรู้ไหมครับกินหนังรองเท้ากินแบบของที่แบบแมงสาบกินหนูกินศพมันอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะพูดถึงแบบว่าชาวเมืองอยู่กันยังไงมีวงโยธวากรประจำเมืองโซเวียตต้องสู้ยังไงบ้างชาวเมืองต้องสร้างถนนสร้างรถไฟเพื่อบนน้ำแข็งแล้วก็ออกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฮิตเลอร์ก็ยิงระเบิดเข้ามาบ้างยิงอะไรเข้ามาบ้างชาวเมืองก็ต้องตะโกนออกไปบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแบบฉันยังอยู่สบายดีนะพวกเธอทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจริงๆไม่ไหวแล้วเด็กในเมืองอยู่กันยังไงประชาชนอยู่กันยังไงอะไรแบบนี้ครับในเมืองก็จะแบบอยู่กันอย่างซัฟเฟอร์หนักมากๆโดยมีทุกคนก็จะมีคำกล่าวว่าไม่มีครอบครัวไหนไม่เคยสูญเสียในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าไดอารี่ที่ดังที่สุดในประเทศรัสเซียนั่นคือไดอารี่ของเด็กหญิงที่ชื่อว่าอะไรวะลืมชื่อไปละเด็กหญิงที่ชื่อว่าธัญญาเด็กหญิงชื่อว่าธัญญานะครับเขาเขียนไดอารี่ไว้ว่าวันที่1พ่อฉันตายวันที่8ยายฉันตายวันที่10พี่ชายฉันตายวันที่11อะไรเงี้ยแล้วก็วันสุดท้ายเหลือฉันคนเดียวในบ้านและเขาก็เสียชีวิตระหว่างที่สตาลินมาช่วยแล้วก็คือกองทัพแดงเข้ามาช่วยแล้วก็ขาดอาหารแล้วก็เสียชีวิตไปสรุปเลยนะครับ5พิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือแบบพิพิธภัณฑ์โหดเนี้ยจริงๆบนโลกใบนี้ยังมีอีกหลายที่ไม่ว่าจะเป็นที่อิรักอิหร่านที่ซีเรียที่ในตะวันออกกลางหรือแม้กระทั่งในลาตินอเมริกาก็ยังมีแต่ว่าที่ตุนยกมาเนี้ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตุนเคยไปจริงๆนะครับเป็นไอเดียให้กับทุกคนนั้นไปตามหาอ่านเอาเองก็ได้หรือว่าลองไปดูด้วยตาของตัวเองว่าเป็นยังไงนะครับขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตุนด้วยนะครับอันนี้เป็นเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปทำคลิปแล้วก็ไปดูของจริงเพราะว่าบางที่ตุนไปแล้วตุนไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ไงเพราะว่าไปนานมากแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Hardcore Backpacker ด้วยนะครับไปละสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ